안녕하세요. สวัสดีครับ 반갑습니다. 예, 찬송을 굉장히 잘합니다. ครับร้องเพลงประสานเสียงไพเราะดีนะครับ 예, 매일매일 이래 아주 우리 행복한 시간을 보내고 있습니다. ก็รู้สึกว่าแต่ละวันที่อยู่ที่นี่ก็ได้ใช้เวลาอย่างมีความสุขมาก 오늘 저녁에는 우리 사도행전에 있는 말씀을 ครับ 보겠습니다. คืนนี้เราจะดูในพระคำกิจการ 3장 บทที่3นะครับ 1절부터 10절까지 보겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่10นะครับฝ่ายเปโตรกับยอห์นกำลังขึ้นไปจะเข้าบริเวณพระวิหารในเวลาอธิษฐานเป็นเวลาบ่าย3 โมงมีคนหนึ่งเป็นง่อยตั้งแต่คลอดออกมาทุกวันคนเคยหามเขามาวางไว้ริมประตูพระวิหารซึ่งมีชื่อว่าประตูงามเพื่อให้ขอทานจากคนที่จะเข้าไปในพระวิหารคนนั้นพอเห็นเปโตรกับยอห์นจะเข้าไปในพระวิหารก็ขอทานฝ่ายเปโตรกับยอห์นเพ่งดูเขาบอกว่าจงดูเราเถิดคนขอทานนั้นได้คำเม่นดูคิดว่าจะได้อะไรจากท่านเปโตรกล่าวว่าเงินและทองเราไม่มีแต่ที่เรามีอยู่เราจะให้ท่านคือในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิดแล้วเปโตรจับมือขวาของเขาพยุงขึ้นและในทันใดนั้นข้อเท้าของเขาก็มีกำลังเขาจึงกระโดดขึ้นยืนและเดินเข้าไปในพระวิหารด้วยกันกับเปโตรและยอห์นเดินเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าไปคนทั้งปวงเห็นเขาเดินและสรรเสริญพระเจ้าจึงรู้ว่าเป็นคนนั้นซึ่งนั่งขอทานอยู่ที่ประตูงามแห่งพระวิหารเขาจึงพากันมีความประหลาดและอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่คนนั้น 저는 브라질에 선교한 지 이제 27년이 됐습니다. ครับปีนี้เป็นปีที่ผมได้ไปอยู่ที่บราซิลประมาณ27 ปีแล้ว 제가 37살에 갔는데 ผมไปตอนผมอายุ 세월이 굉장히 빨리 지나갔습니다. เวลาก็ผ่านไปเร็วมากครับ 이번에 또 이제 태국에 와서 또 이제 교회와 형제자매들 그리고 모든 거 보는 것들이 너무 새롭습니다. ครั้งนี้มาที่ไทยแล้วก็ได้เจอกับพี่น้องสมาชิกเจอโบสถ์แล้วก็เห็นอะไรใหม่ๆก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับผมมาก 특히 태국이 굉장히 이제 음식이 맛있습니다. โดยเฉพาะอาหารประเทศไทยครับรู้สึกว่าอร่อยมากเลย 저는 브라질이 제일 좋은 줄 알았는데 ผมเคยคิดมาตลอดว่าประเทศบราซิลดีที่สุดแล้ว 이 태국도 아주 좋습니다. แต่ก็รู้สึกว่าประเทศไทยก็ดีมากนะครับ 근데 브라질이 조금 더 좋습니다. แต่บราซิลดีกว่านิดหน่อยนะครับ 박 목사님께서 말씀하시기를 อาจารย์พาร์คก็บอกว่า 세계에서 가장 좋은 나라는 브라질이라고 하셨습니다. ประเทศที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยคือบราซิล 그래서 저는 브라질이 좋습니다. อาจารย์บอกกับผมอย่างนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่าบราซิลก็ดีอย่างนั้นนะครับ 먹을 것도 많고 บอกอาหารที่จะกินได้ก็เยอะมาก 또 과일도 많고 ผลไม้ก็เยอะ 특히 소가 많아서 โดยเฉพาะวัวเนี่ยเยอะมาก 굉장히 고기도 맛있어요. แล้วเนื้อวัวก็อร่อยด้วยนะครับ 커피도 많이 나고요. แล้วก็มีกาแฟเยอะนะครับ 브라질이 조금 더 좋아요. บราซิลก็เลยดีกว่าไทยนิดหน่อยนะครับ 나중에 한번 브라질 한번 오십시오. ไว้วันหลังมาเยี่ยมประเทศบราซิลได้นะครับ 아멘. อาเมน 신앙은 회개와 믿음이라고 이래합니다. การใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเขาจะเรียกกันว่าการกลับใจใหม่และความเชื่อ 마치 내가 숨을 쉬는 것처럼 เหมือนเราหายใจครับ 산소는 받아들이고 เราก็เอาอากาศออกซิเจนเข้าไปแล้วก็ 이산화탄소는 버리는 겁니다. คายเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป 그래서 하나님 말씀을 받아들이고 เหมือนเรารับพระคำของพระเจ้า 말씀이 들어와서 내 생각을 버리게 แล้ว 해줍니다. เมื่อพระคำเข้ามาก็ต้องขับเอาความคิดของเราออกไปด้วย 참된 신앙은 말씀이 내 마음을 이겨주는 การ 거예요. ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณจริงๆเนี่ยคือการที่พระคำเอาชนะความคิดของเรา 어느 날 한 자매가 성경을 봤어요. วันหนึ่งก็มีซิสเตอร์คนหนึ่งได้ดูพระคัมภีร์ 청년 자매였어요. เป็นซิสเตอร์ที่ยังสาวอยู่ 명년 이맘때 네가 아들을 낳으리라.
ได้ดูพระคำแล้วเขียนไว้ว่าอ๋อในฤดูกาลนี้ประมาณปีหน้าฤดูกาลนี้ในปีหน้าเนี่ยเธอจะมีลูก 그 아브라함에 관한 사라에 관한 คือ 이야기였어요. เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอับราฮัมกับซาร่า 성경을 읽을 때가 차례가 돼서 창세기를 읽는데 ก็อ่านพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆ ตามเวลาตามหน้าที่เขาอ่าน 이 말씀이 이 자매 마음에 머물렀어요. แล้วอยู่ดีๆพระคำข้อเนี้ยมันก็เข้ามาอยู่ในใจของซิสเตอร์คนนี้ 믿으려고 애쓰지 않았어요. ก็ไม่ได้พยายามคิดว่าจะต้องเชื่อ 근데 그 말씀이 이 자매 마음에서 계속 맴도는 거예요. แต่รู้แค่ว่าพระคำนี้มันเข้ามาก้องอยู่ในใจแล้วเหมือนวนเวียนอยู่ในใจเรื่อย 내가 명년 이맘때 아들을 낳으리라. ๆเฮ้ยประมาณฤดูกาลนี้ปีหน้าเราจะมีลูกเหรอ 자매는 말씀을 믿으려고 애쓰지 않았어요. ซิสเตอร์คนนี้เขาก็ไม่ได้พยายามจะเชื่ออะไร 근데 그리고 그 다음에 그 담임 목사님이 그 자매를 불렀어요. ไม่นานผ่านไปก็มีอาจารย์เดี๋ยวเรียกเขาไป 자매야 선보러 가자. ซิสเตอร์เดี๋ยวไปดูตัวกัน 예, 우리 교회에 아주 잘생긴 형제가 있었어요. ที่โบสถ์ผมเนี่ยก็มีบราเดอร์คนหนึ่งหน้าตาดีมาก 키도 ตัว 크고 สูง 그리고 찬송을 주의하고 แล้วก็เป็นบราเดอร์ที่คอยคอนดักก็คือคอยร้องเพลงนำนมัสการ 이 자매는 우리 교회가 아니고 다른 옆에 있는 교회의 แต่ 자매였어요. ซิสเตอร์คนนี้ไม่ได้อยู่โบสถ์ผมอยู่โบสถ์อื่นที่อยู่จังหวัดอื่น ก็คือโบสถ์เราที่อยู่จังหวัดอื่น 둘이 선을 보게 됐어요. สองคนก็ได้มารู้จักกันดูตัวกัน 저는 제가 가서 그 자매를 처음 봤을 때에 ผมตอนที่เจอซิสเตอร์คนนี้ครั้งแรก 이 형제가 안 좋아하겠다라고 생각을 ผม 했어요. ก็คิดว่าเอ๊ะบราเดอร์ไม่น่าจะชอบคนนี้ 이 자매가 막 환하게 웃는데 ซิสเตอร์คนนี้เขาก็หัวเราะยิ้ม 이 잇몸이 딱 보이더라고요. พอยิ้มทีเนี่ยก็จะเห็นเหงือกกว้างมาก 예, 수박 먹기 딱 좋은 이빨이었어요. เป็นฟันที่ผมรู้สึกว่าเหมาะสำหรับการแทะแตงโมกิน 이 잇몸이 너무 보이니까. ผมรู้สึกว่ามันโหตรงฟันและเหงือกใหญ่มากเลย 근데 웃는데 잇몸이 너무 보이니까. คือยิ้มทีนึงแล้วโอ้โหเหงือกทำไมมันเห็นชัดจังเลย 내가 볼 때 별로 형제가 안 좋아하겠다. ผมก็คิดในใจว่าโอ้บราเดอร์ไม่น่าจะชอบเขาหรือเปล่านะ 뭐 그래 둘이 일단은 선을 보게 했어요. แต่ก็ให้สองคนเนี่ยไปดูตัวกันก่อน 그리고 나중에 이제 차를 타고 교회로 돌아가며 차 안에서 물었어요. ตอนหลังเนี่ยก็นั่งรถกลับไปที่โบสถ์ผมก็ถามระหว่างที่นั่งรถอยู่ 형제야 결혼은 억지로 하는 거 아니야. ผมก็บอกบราเดอร์ว่าบราเดอร์ไม่ต้องฝืนนะ 그래 자매 만나 보니까 어때? แล้วผมก็ถามว่าแล้วเป็นไงเจอซิสเตอร์แล้วเป็นยังไง 형제가 간증을 하는 แล้ว 거예요. บราเดอร์คนนี้เขาก็ให้คำพยาน 목사님 이 자매를 만나서 이야기해 보니까 อาจารย์ครับพอได้เจอกับซิสเตอร์คนนี้แล้วคุยกับเขา 하나님이 나에게 허락한 자매라는 마음이 ผมมีใจ 듭니다. ว่านี่คือคนที่พระเจ้าอนุญาตให้กับผม 정말 이 자매와 결혼하고 싶습니다. ผมอยากจะแต่งงานกับซิสเตอร์คนนี้ 진짜 내 생각과 하나님의 생각과 너무 달랐어요. รู้สึกว่าความคิดของผมกับความคิดของพระเจ้าต่างกันมากเลยครับ 이제 그 자매만 오케이 하면은 이제 결혼이 되는 รอ 거예요. เพียงแค่ซิสเตอร์โอเคก็เท่ากับแต่งงานกัน 근데 이 자매는 오케이 했어요. ซิสเตอร์คนนี้เขาก็โอเค 나중에 내가 이 형제한테 ตอน 물었어요. หลังผมก็ถามกับบราเดอร์คนนี้ 어떻게 그런 마음을 가질 수 있었냐? ว่าตอนนั้นเธอมีใจนั้นได้ยังไง 하나님 앞에 기도했대요. เขาบอกเขาได้อธิษฐานกับพระเจ้า 하나님 พระเจ้า 저는 외모를 보지 않습니다. ผมไม่อยากจะดูภายนอกของเขา 저는 영적인 자매가 필요합니다. ผมอยากจะมีซิสเตอร์ที่ดีทางฝ่าย 그렇게 วิญญาณ 기도했는데 เขาอธิษฐานแบบนี้ 정말 이번에 만나 보니까 แล้วครั้งนั้นพอเขาคุยกัน 이 ดู 자매가 너무 영적인 เขารู้สึกว่าซิสเตอ 거예요. ร์คนนี้ดีทางฝ่ายวิญญาณมาก 하나님이 자기에게 허락했다는 마음이 딱 드는 ๆ แล้ว 거예요. รู้สึกทันทีว่านี่เป็นซิสเตอร์ที่พระเจ้าอนุญาต 야, 너 어떻게 기도를 그렇게 했냐? ผมก็ถามเขาว่าโอ้โหเธออธิษฐานแบบนั้นได้ยังไงเนี่ย 외모를 보지 않고 ว่าเธอไม่อยากดูรูปร่างภายนอก 라헬 말고 레아 같은 사람을 허락해 달라고 ห 기도했어요. มายความว่าเธออธิษฐานว่าไม่เอาแบบลาเชลแต่ขอแบบเลอาก็ได้ 자기 딱 보니까 레아 같더래요. เขาพอมองไปก็เหมือนเลอา 라헬은 아주 아름답고 เพราะตามพ 예쁘고 ระคัมภีร์คือลาเชลเนี่ยสวยมากเลย 레아는 눈에 알력이 부족했다고 말해요. ส่วนเลอาเนี่ยหน้าตาแบบดูโง่ๆดูซึ่งซึบดูบื้อๆอยู่ใช่ไหมฮะ
영전 항상 하나님 앞에 기도했는데 แล้วเขาก็อธิษฐานกับพระเจ้า 그때마다 하나님은 항상 거꾸로 들어주셨대요. คือเพราะทุกครั้งที่อธิษฐานรู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยให้คำตอบตรงกันข้ามบ่อยๆ 그래서 เรื่อย 이번에는 하나님 앞에 그렇게 기도했는데 ๆเขาเลยรู้สึกว่างั้นครั้งนี้อธิษฐานแบบนี้กับพระเจ้าละกัน 하나님 저는 외모를 보지 เพราะพระ 않습니다. เจ้าผมไม่ดูรูปร่างภายนอกละกัน 근데 이번 기도는 하나님이 그대로 들어주신 거예요. แต่ครั้งนี้เนี่ยพระเจ้าให้ตามคำอธิษฐาน 결혼을 했어요. แล้วก็แต่งงานครับ 이 자매가 아이를 가졌는데 ซิสเตอร์คนนี้เขาก็ตั้งครรภ์ 교회 안에 할머니들이 많잖아요. แล้วที่โบสถ์เนี่ยก็มีคุณยายเยอะแยะเลย 그래서 이렇게 보면서 아 이게 딸이야. คุณยายก็บอกเออเนี่ยลูกสาวแน่ 딸 เล 배라고 ย 이야기했어요. บอกเนี่ยในท้องน่าจะเป็นเด็กผู้หญิง 이 자매는 부인의 시간에 간증을 하는 거예요. แต่ซิสเตอร์คนนี้ก็ให้คำพยานในชั่วโมงกลุ่มซีเนียร์ 명년 이맘때 딸을 낳으리라는 말이 없는 거예요. โอ้ยอ่านพระคัมภีร์แล้วไม่มีเขียนไว้ว่าฤดูกาลนี้ปีหน้าจะมีลูกสาว 아들을 낳으리라. จะมีบุตรชายบอกอย่างนี้ 진짜 이 자매가 아들을 낳았어요. สุดท้ายแล้วซิสเตอร์เขาก็คลอดลูกชาย 자기가 성경을 보고 เขาบอกว่าเขาอ่านพระค 그냥 성경 읽을 때가 돼가지고 그냥 성경을 읽은 거예요. ำเขาเนี่ยก็แค่อ่านพระคัมภีร์ตามเวลา 여기 여러분도 성경 보잖아요. พวกคุณเองก็อ่านพระคัมภีร์กันใช่ไหมครับ 깨달으려고 하지 마세요. ไม่จำเป็นต้องพยายามทำความเข้าใจอะไรมากมาย 그냥 내가 밥을 먹듯이 뭐라고 영적인 낀 양식으로ข้าว 성경을 보는 เราก็แค่ 거예요. เหมือนกินอาหารฝ่ายวิญญาณอ่านไปเรื่อย 그럼 그 성경이 내 마음에 들어왔을 때 ๆ แล้วพอถึงช่วงหนึ่งมีข้อพระคำบางครั้งที่เข้ามาใน 그게 ใจเรา 믿음으로 열매를 맺게 하는 แล้วหลาย 거예요. ครั้งมันทำให้เราเกิดผลแห่งความเชื่อ 이 자매는 자기보다 나이 많은 자매들이 교회 안에 많았기 때문에 ซิสเตอร์คนนี้คิดว่าที่โบสถ์เนี่ยมีคนที่อายุมากกว่าเขาตั้งหลายคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน 24살밖에 안 ซึ่ง 됐는데 เขาอายุแค่ 24 เท่านั้น 자기 เอง 위에 많은 나이 많은 자매들이 มีซิสเตอร์ 많았단 ห 말이에요. ลายคนที่อายุมากกว่าเขา 누가 그렇게 했습니까? แต่ใครทำอย่างนั้น 형편을 보면은 이 자매는 결혼해야 될 순서가 ถ้าดู 아니었어요. จากสถานการณ์คือเขาไม่น่าจะถึงคิวของเขาในการแต่ง 근데 งาน 성경을 읽다가 แต่เมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์ 명년이 맘때 네가 아들을 낳으리라. อ๋อฤดูกาลนี้ประมาณเวลานี้จะมี 그냥 ลู 그 ก 말씀을 그냥 읽었을 뿐인데 เพียงแค่อ่านพระคำอย่างนั้น 이 말씀이 마음에 남아서 계속 마음 안에 살아있는 และพระ 거예요. คำนี้หลงเหลือในใจแล้วเหมือนมีชีวิตวนเวียน 그리고 결혼을 하게 되고 แล้วก็แต่งงาน 그리고 진짜 명년 1년 만에 아들을 낳았어요. แล้วหลังจากนั้นผ่านไป1 ปีโดยประมาณก็มีลูกชาย 여러분 말씀을 믿는 거는 내가 막 말씀을 잡는 게 아니에요. การที่เราเชื่อพระคำเนี่ยไม่ใช่เราไปต้องพยายามต้องคว้าพระคำไว้ 말씀이 들어와서 내 마음을 잡아주는 แต่เป็นพระ 거예요. คำที่เข้ามาจับใจเราไว้ 그걸 믿음이라고 하는 ซึ่งเราก็ 거예요. เลยเรียกว่าความเชื่อ 아멘. อาเมน 여러분 하나님은 우리에게 일하실 때에 ตอนที่พระเจ้าทำงานในพวกเรา 우리 마음 안에 하나님의 말씀이 들어오길 원하셔요. พระเจ้าต้องการให้พระคำเนี่ยเข้ามาอยู่ในใจของเรา 근데 우리는 우리 마음 안에 내 생각을 내가 가지고 있는 동안에는 ในช่วงเวลาที่พวกเราเอาความคิดของเราไว้ 하나님이 주시는 마음이나 말씀을 받아들일 수가 เรา 없어요. จะไม่สามารถที่จะรับพระคำหรือใจที่พระเจ้าอยากให้กับเรา 그래서 성경은 말하기를 พระคัมภีร์จึงบอกว่า 오늘 읽었던 말씀 한번 보세요. ถ้าดูในพระคำที่เราอ่านในวันนี้ครับ 19절 ในข้อที่ 19 เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงหันกลับและตั้งใจใหม่ เพื่อพระเจ้าจะทรงลบล้างความผิดบาปของท่านเสีย เพื่อวาระพักผ่อนหย่อนใจจะได้มาจากพระพักพระเจ้า 회개하라 그랬어요. ในนี้พูดบอกว่า เวเกะก็ กลับ หมดนี่ก็ ใจกลับใจคืออะไรครับ 돌이키라는 คือการ 거예요. หันกลับใช่ไหมครับ 그러면은 죄 없이 함을 받는다는 거예요. แล้วก็จะได้รับการลบล้างความผิดบาป 회개하고 กลับใจเสียใหม่ 돌이켜 죄 없이 함을 받으라. หันกลับแล้วก็ได้รับการลบล้างบาป 그러면은 유쾌하는 날이 오는 것은 보장돼 있는 거예요. แล้วก็บอกว่าวาระพักผ่อนหย่อนใจจะมาจากพระ 죄 เจ้า 사함을 받는 순간 ตอนที่เราได้รับการชำระบาป 우리 마음 안에 예수님이 들어와서 พระเยซูเข้ามาอยู่ในใจของเรา 우리 삶을 이끌어 แล้วคอย 가시니까 นำชีวิตของเราไป 행복해지는 ทำให้ 거예요. เรามีความสุข 유쾌하게 되는 ทำ 거예요. ให้เราได้พักผ่อนหย่อน 기쁜 날이 ใจ 되는 거예요. เป็นวันที่มีความยินดี 왜?
ทำไม 우리 마음 안에 예수님이 주인이 되어 우리를 이끌어가기 เพราะ 때문에 เป็นพระเยซูที่เป็นเจ้านายในจิตใจของเราและคอยนำเราไป 회개하고 그랬어요. บอกว่าจงกลับใจเสียใหม่ 회개는 내 생각을 내려놓는 การกลับ 거예요. ใจก็คือการวางความคิดของเราลง 그리고 하나님의 말씀을 받아들인 걸 แล้วก็ 믿음이라고 รับ 하는 พระ 거예요. คำของพระเจ้าและเชื่ออย่างนั้น 아멘. อาเมน 자 그러면은 쉬워요 안 ถ้า 쉬워요? อย่างนั้นมันง่ายไหมครับ 쉬워요. ง่ายครับ 산소를 받아들이고 เหมือนเราเอาออกซิเจนเข้ามา 이산화탄소를 แล้วก็ 내버리고 เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก 하나님의 말씀을 받아들이고 เหมือนเรารับพระคำของพระเจ้า 내 생각을 버리는 แล้วก็ 거예요. เอาความคิดของเราออกไป 그래서 하나님은 우리에게 회개케 하려고 พระเจ้าอยากให้เราได้กลับใจ 우리에게 말씀을 세우는데 แล้วให้พระคำกับเรามาและตั้งพระค 그 말씀을 통하여 우리 마음에 믿음을 갖게 하려고 ำได้ผ่านตามพระคำนั้นเพื่อให้เราได้มีความเชื่อ 종을 세우는 거예요. จึงต้องมีผู้รับใช้ 마음에 종이 세워지면은 เมื่อตอนที่มีผู้รับใช้ตั้งอยู่ในใจ 저건 저 사람이 말하는 게 아니야. เราจะรู้สึกว่าอ๋อนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาพูด 저 목사님을 통하여서 하나님 내게 말씀하는 แต่พระเจ้าอยา 거야. กจะบอกกับเราโดยผ่านทางอาจารย์คนนี้ 사람의 말로 듣지 않고 จะไม่ฟังเป็นเสียงของคนเฉย 하나님의 음성으로 말씀을 받을 ๆแต่เริ่ม 때 รับเสียงเหล่านั้นเป็นพระค 하나님이 역사하는 ำ 거예요. แล้วพระเจ้าก็ทำงานตามนั้น 그건 사람이 저렇게 하는 게 아니야. เฮ้ยนี่ไม่ใช่มนุษย์ที่พูดกับฉันอย่างนี้ 저 목사님이 나에게 말한 게 왜 니 아니라 왜 아차한 분도 하나님이 없었는데. 종을 통하여 나에게 말한 거야. อ๋อแต่พระเจ้ากำลังบอกโดยผ่านทางผู้รับใช้เช่นนี้นี่เอง 26절 ในข้อที่ 다 같이 한번 เราลองอ่านดูด้วยกันนะครับ 읽겠습니다. 1 2 3 시작. ครั้นพระเจ้าทรงโปรดให้องค์ 같이 한번 อ่าน 읽겠습니다. ร่วมกันนะครับ 1 2 시작. 3 ครั้นพระเจ้าทรงโปรดให้องค์ผู้รับใช้ของพระองค์เป็นขึ้นแล้ว จึงทรงใช้พระองค์มายังท่านทั้งหลายก่อน เพื่ออวยพระพรแก่ท่านทั้งหลาย โดยให้ทุกคนกลับจากบาปของตน 아멘. อาเมน 하나님 우리 마음에 뭘 누굴 세우길 พระเจ้า 원해요? ต้องการที่จะตั้งใครไว้ในใจเรา 종을 세우기를 원하는 거예요. ตั้งผู้รับใช้ครับ 마치 양에게 목자가 있어야 하듯이 เหมือนกับลูกแกะที่มีคนเลี้ยงแกะ 우리 마음 안에 뭘 세워야 합니까? ทำให้ในใจของเราตั้งอะไรไว้ 종을 세우는 ตั้ง 거예요. ผู้รับใช้ไว้นั่นเอง 사람이라고 생각하지 않고 จึงไม่ได้คิดว่านี่เป็นมนุษย์ 하나님이 저 종을 통하여 내게 말씀하시기 때문에 แต่เนื่องจากพระเจ้าอยากบอกกับเราโดยผ่านทางผู้รับ 그 ใช้ 입에서 나오는 건 사람의 말이 하나님의 말씀인 อ๋อ 거예요. สิ่งที่ออกมาจากปากนั้นอ๋อไม่ใช่คำพูดของคน เฮ้ย แต่เป็นคำของพระเจ้า 종을 세웠습니까? แล้วพระเจ้าตั้งผู้รับใช้ทำไม 복 주시려고 อันนี้ 그랬어요. บอกว่าเพื่อที่จะให้พร 그럼 복을 받으려면은 เมื่อตอนที่เราจะรับพร 뭘 합니까? 종이 와서 ผู้รับใช้มาทำยังไงครับ 각 사람에게 악한 것을 버리도록 만들어. บอกว่าให้ท่านทั้งหลายเนี่ยโดยให้ทุกคนได้กลับจากบาป 너 คือได้ทิ้ง 정말 บาป 악하구나. เธอเนี่ยชั่วอย่างนี้ 스스로 깨달을 수 없는데 ปกติคนไม่สามารถรู้ตัวเองได้ 하나님의 종들을 통하여서 악함을 지적할 때에 แต่โดยผ่านทางผู้รับใช้เนี่ยคอยชี้คอยบอกในความชั่วของแต่ละ 책망을 คน 들을 때에 หรือตักเตือนคนแต่ละคน 아 내가 악하구나. เพื่อทำให้คนรู้ว่าอ๋อเราชั่วแบบนี้ 내가 정말 악했구나. อ๋อเราได้บาปแบบนี้ 그걸 깨닫게 되는 ให้ 거예요. คนได้รู้ตัวแบบ 그 นั้น 누가 버립니까? แล้วใครจะทิ้ง 이게 악이라는 걸 발견할 เมื่อ 때에 คนได้ค้นพบว่านี่มันชั่ว 버리는 거예요. ก็จะทิ้งนั่นเอง 선이라고 생각할 동안에는 ถ้าเราคิดว่าสิ่งนั้นมันดี 절대 버리지 않아요. 매미 다- 이거 선한 거야. เฮ้ยอันนี้มันดี 좋은 거야. อันนี้ของดี 옳은 거야. อันนี้ถูกต้อง 절대 버리지 จะ 않아요. ไม่มีทางทิ้งเด็ด 본인은 몰라요. ตัวเองไม่รู้ 내가 가진 이 생각이 ว่าความคิดที่เรามีอันนี้ 하나님에게서 왔는지 มันมาจากพระเจ้าหรือเปล่า 사단에게 왔는지 มาจากมารซาตานหรือเปล่า 모른단 말이에요. ก็ไม่ค่อยรู้ 그러니까 마음에 나는 잘 모르지만은 เพราะฉะนั้นตอนที่เราไม่ค่อยรู้ 내게 종이 있기 때문에 ดีที่มีผู้รับใช้ 내 이 종의 말씀을 내가 마음으로 받으면 ตอนที่เราได้รับคำของผู้รับใช้นั้นด้วยใจ 아 내가 전혀 느끼지 못했던 내가 악한 것을 발견하게 เราก็จะได้ค้นพบในสิ่งที่เราไม่ได้เห็นคือความชั่วของเรา 그럼 그때 버리게 되는 ตอน 거예요. นั้นเรา
กลับจากสิ่งนั้นคือได้ทิ้งสิ่ง 내가 볼 นั้น 때는 선하고 내가 볼 때는 보암직 먹음직스러웠는데 สิ่งที่เรามองว่าอันนี้มันดีนะเนี่ยอันนี้มันน่ากินน่าดูมันน่าจะอย่างนี้นะเนี่ย 그건 나를 이롭게 하는 게 아니라 해롭게 하는 แต่ 거예요. สิ่งนี้มันไม่ได้ให้ประโยชน์กับเรามันกลับทำร้ายเรานี่เอง 아멘. อาเมน 근데 내가 더 믿는 것이 있는 동안에는 ในช่วงเวลาที่เรามีสิ่งที่เราเชื่อมากกว่า 그 종의 음성이 내게 생명이 되지 않는 것. เสียงของผู้รับใช้นั้นจึงไม่ได้มาเป็นชีวิตสำหรับเรา 자, 우리 성경을 여기다 놓고 한번 찾아보겠습니다. เราจะลองไปหาพระคำอีกนิดหนึ่งนะครับ 똑같은 성경인데 ในพระคำอันนี้นะครับ 사도행전 내 기적관. 27장입니다. กิจการบทที่ 27 นะครับ 10절입니다. ข้อที่ 10 ครับ 읽어볼래? ว่าดูก่อนท่านทั้งหลายข้าพเจ้าเห็นว่า ซึ่งเราจะเล่นไปคราวนี้ จะมีอันตรายและเสียหายมากไม่ใช่แต่ของบรรทุกกับเรือกำปั่นเท่านั้น แต่ชีวิตของเราทั้งหลายด้วย 11절. ข้อที่ 11 แต่นายร้อยเชื่อกัปตันและเจ้าของกำปั่นมากกว่าเชื่อคำที่เปาโลกล่าวนั้น 자, 백부장 율리오가 ก็จะมีคนที่เป็นนายร้อย 이 두 말씀이 있었어요. เขาได้ยินเสียงจากสองฝ่าย 하나는 선장과 선주의 말이고 อันหนึงก็คือเสียงของกัปตันและเจ้าของกำปั่น 하나는 바울의 말이었어요. อีกเสียงหนึ่งคือเสียงของเปาโล 바울의 말은 하나님의 종이었기 때문에 เสียงของเปาโลนั้นคือผู้รับใช้พระเจ้า 생명의 말이었어요. มันเป็นเสียงแห่งชีวิตสำห 근데 รับเรา 백부장은 แต่ถ้าเป็นแต่นายร้อย 바울의 말보다 แทนจะฟังเสียงเปาโล 선장과 선주의 말을 더 믿었더라. เขาฟังเสียงของกัปตันและเจ้าของเรือนั้น 바울의 말은 40% 믿고 ถ้าเป็นคำของเปาโลเชื่อ 40% 선장과 선주의 말은 60%를 คำของกัปตันและเจ้าของเรือฟังสัก 60% 그러면 무거운 쪽으로 기울어지는 거예요. แล้วแน่นอนว่าก็จะเอ็นเอียงไปทางที่หนักกว่า 마음의 기울기가 무거운 쪽으로 더 믿는 쪽으로 기울어지는 ใจ 거예요. ก็จะเริ่มเอ็นเอียงไปสู่ทางที่น่ารู้สึกจะเชื่อมากกว่า 자, 내가 더 믿는 것이 있으면은 เมื่อตอนที่เรามีสิ่งที่เราเชื่อมากกว่า 그 더 믿는 것 때문에 하나님의 말씀을 받을 수가 없는 เพราะ 거예요. สิ่งที่เราเชื่อมากกว่าทำให้เราไม่สามารถรับพระคำของพระเจ้า 바울이 ได้ 말했어요. เปาโลบอก 10절에 ในข้อที่ 내가 보니 그랬어요. 10บอกว่าข้าพเจ้าเห็นว่า 내가 볼 때에 ข้าพเจ้าเห็นว่า 이 행선은 많은 손해를 볼 거야. เรือลำนี้เนี่ยจะมีอันตรายและเสียหายมาก 그리고 이 음성을 들었을 때에 ถ้าหากว่าฟังเสียงนี้ 서야 되잖아요. ก็ต้องหยุด 근데 왜 แต่ทำ 갑니까? ไมถึงไปต่อ 욕심 때문이에요. ด้วยความโลภนั่นเอง 왜 사람들의 마음 안에 이 말씀이 들어오지 못하는 이유는 เหตุผลที่คนเราคำพูดเหล่านี้พระคำเหล่านี้เข้ามาในใจเราไม่ได้ 12절 ข้อที่ 읽어봐. 12 และเพราะว่าท่างามนั้นไม่เหมาะพอที่จะจอดในฤดูหนาว คนส่วนมากจึงตกลงให้ออกทะเลไปจากที่นั่น เพื่อถ้าเป็นได้จะได้ไปให้ถึงเมืองฟีนิกซ์แล้วจะจอดอยู่ที่นั่นตลอดฤดูหนาวเมืองฟีนิกซ์อันเป็นท่าเรือแห่งเกาะครีตสำหรับจอดกำบังลมหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับเฉียงใต้ 자, 저를 한번 쳐다보세요. หันมามองผม 자, ดิ 여기는 뭐가 있습니까? ตรงนี้มีอะไรอยู่ครับ 미항, 아름다운 항구, ก็จะมีท่างามอยู่ 8절. ข้อที่ 8절에 보면은 ข้อที่ 8 นะครับ 미항, ก็จะบอกว่าท่างาม 아름다운 항구. ซึ่งเป็นท่าที่งดงาม 그 바울은 여기 있어야 된다고 말했고 เปาโลก็บอกว่าเธอต้องอยู่ตรงนี้ 선장과 선주는 แต่กัปตันเรือและเจ้าของเรือ 거기서 한 5, 60km 떨어진 베닉스로 가자. บอกว่าเราไปที่โน่นที่ห่างไปอีก 5-60 กิโลฟีนิกซ์ดีกว่า 그러면 여기 있어야 되는데 จะต้องอยู่ตรงนี้ 여기가 가장 안전한 곳인데 ตรงนี้ตอนนี้ปลอดภัยที่สุด 하나님이 너 여기 있어 했는데 พระเจ้าได้ตรัดบอกว่าให้อยู่ที่นี่ 왜 베닉스로 แล้วทำไม 갑니까? เขาถึงได้ไปฟีนิกซ์ 오늘 말씀처럼 12절에 เหมือนที่พระคำตรงนี้เขียนไว้ในข้อที่ 12 아 여기 너무 불편해. ว้าที่เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย 육에다가 초점을 맞추니까 คือเขามองไปที่เนื้อหนังเป็นหลัก 불편한 걸 못 참는 รู้สึกท 거예요. นกับการที่ไม่สบาย 너무 불편해. ไม่ได้ คือรู้สึกไม่สบายเนื้อตัวเลย 편한 걸 찾는 거예요. อยากจะหาสิ่งที่สบาย 여기 너무 กว่า 추워. โอ้ที่นี่หนาวเกินไป 여기 너무 더워. ที่นี่ร้อนเกินไป
그래서 사람들은 편한 데를 찾아가는 คน 거예요. เราจะตามหาที่ที่เนื้อหนังสบาย 하나님 말씀은 พระคำของพระเจ้า 여기가 가장 안전한 곳이야. บอกว่าที่นี่แหละปลอดภัย 이게 แล้ว 가나안 땅이야. ที่นี่แหละขนาด 근데 왜 떠납니까? แต่ออกเพราะอะไรครับ 왜 베들레헴을 떠나고? ทำไมถึงออกไปอยู่ที่ เว เบธเล 교회를 เฮ 떠나고 มทำไมถึงออกไป 왜 ที่โบสถ์ 믿음을 ไป 떠나고? แล้วทำไมออกจากความเชื่อ 왜 베닉스로 ทำไม 갑니까? ถึงได้ไปที่ฟีนิกซ์ 왜 거기가 더 좋아 보이니까? เพราะว่ารู้สึกว่าที่นั่นดูดีกว่า 거기가 더 나에게 유익한 것 รู้สึก 같아 ว่าที่ 보이니까. นั่นดูเป็นประโยชน์กว่า 하나님의 종이 말했어요. ผู้รับใช้พระเจ้าบอก 여기 있어야 된다고. อยู่ที่นี่แหละ 내가 볼 때에 เมื่อเราเห็น 행선하면은 ถ้าหากว่าแล่นไปข้างหน้า 손해를 볼 거라고. เราจะเสียหายมาก 생명을 이룰 수도 จะ 있다. สูญเสียชีวิต 근데 ได้ 안 ด้วยซ้ 들려요. ำแต่ไม่ได้ยิน 왜 안 들립니까? ทำไมถึงไม่ได้ยิน 왜 종의 음성이 안 ทำไม 들립니까? ถึงไม่ได้ยินเสียงของผู้รับใช้ 왜 그 말씀이 생명이 안 ทำไม 됩니까? เสียงเหล่านั้นไม่เป็นชีวิต 욕망 เพราะ 때문이에요. ความโลภนั่นเอง 욕심 เพราะ 때문이에요. ตัณหานั่นเอง 내가 얻으려고 하는 그 욕망이 하나 ความโลภของ 들어오면 เราที่อยากจะได้อะไรบางอย่างอยากทำแบบนั้น 안 들리는 거예요. 자,ไม่ได้ยิน 사단이 하는 일이 มันเป็นสิ่ง 그거예요. ที่มารซาตานท 그래서 우리는 ำเพราะฉะนั้นเราเนี่ย 하나님 앞에 복을 받기 위해서는 เพื่อที่เราจะได้รับพระพรจากพระเจ้า 종이 세워져야 해요. จึงต้องมีผู้รับใช้ที่ตั้งอยู่ 우리는 우리가 판단할 수 없는 사람이기 เราเป็น 때문에 คนที่เราตัดสินไม่ถูก 하나님이 세운 종의 음성을 받아들이면 เมื่อตอนที่เราได้ฟังเสียงโดยผ่านทางผู้รับใช้ 변하기 시작하는 거예요. ใจเราเริ่มเปลี่ยน 근데 우리가 형편을 쳐다보고 แต่ถ้าหากว่าเรามองสถานการณ์ 우리 계산을 가지고 있는 เรา 동안 มองใช้การคำนวณของ 그 เรา 말을 안 받아들이는 เราก็ 거예요. จะรับคำนั้นไม่ได้ 못 받아들이는 รับ 거예요. ไม่ได้ 안 들리는 마이데이엔. 거예요. 그러니까 오늘 더 믿는 것이 있는 ใน 동안에는 นี้พระคำบอกว่าเมื่อเรามีสิ่งที่เราเชื่อมากกว่า 베닉스로 가는 ก็ 거예요. ทำให้เราไปที่ฟีนิกซ์ 믿음을 떠나서 ออกจากความเชื่อ 욕망을 따라서 가는 ไป 거예요. ตามตัณ 그러나 หา 결국은 다 잃어버리고 แล้วสุด 말자. ท้ายก็เขาจะสูญเสียทุกอย่างทั้งหม 여러분 ด 이 배가 다 파손되고 เหมือนเรือลำนี้ที่ทั้งหมดต้องอับปาง 배 안에 있는 것들을 다 밖으로 สุดท้ายก็ 버려야 จะต้องโยนสิ่งที่อยู่ในเรือทิ้งไปข้างนอกทั้งหมด 바울의 말처럼 돼버린 거예요. เป็นเหมือนอย่างที่เปาโล 왜 บอก 신앙의 파손이 옵니까? ทำไมชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเรา 왜 อับปา 믿음의 ง 파손이 옵니까? ทำไมชีวิตความเชื่อเราพังเละเทะ 예, 더 믿는 것이 있기 เพราะเรา 때문에 มีสิ่งที่เราเชื่อมากกว่า 바울의 말보다 선장과 선주의 말을 더 믿더라. เชื่อคำของกัปตันและเจ้าของเรือมากกว่าคำของเป 내가 เปาโล 바울의 말 믿어요. อ๋อเราก็เชื่อเปาโลแหละ 믿는다니까. เชื่อ 소용없어요. แต่ไม่มีประโยชน์ 더 믿는 것이 เพราะฉัน 있다면 มีสิ่งที่เราเชื่อมาก 안 믿는 거예요. นั่นก็คือไม่เชื่อนั่นแหละ 그건 믿은 게 아니에요. นั่นไม่ใช่เชื่อ 아멘. อาเมน 그래서 우리 마음에 뭘 세워야 เพราะ 합니까? ฉะนั้นในใจของเราจึงต้องตั้งอะไรไว้ 하나님이 종을 세우는 พระ 거예요. เจ้าได้ตั้งผู้รับใช้ 내 ไว้ 생각과 안 맞아요. แม้มันจะไม่ตรงกับความคิดข 내가 อง 볼 เรา 때는 베닉스가 좋아 보이는데 เรารู้สึกว่าฟีนิกซ์น่าจะดี 여기 너무 추워. อ๋อที่นี่หนาวเกินไป 이 산 너머에 거기는 바람을 막아줘서 겨울을 보내기가 너무 ถ้าเราข้ามไป 좋아. ฝั่งโน้นข้ามภูเขานี้ไปมันจะมีภูเขากั้นแรงอารมณ์หนาวและดีต่อฤดูหนาว 선장과 선주는 경험이 많은 사람들이에요. กัปตันเรือและเจ้าของเรือเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะ 그런데 그 말을 들으면 더 좋아 보이니까 แล้วเมื่อฟังคำพูดของเขาก็รู้สึกว่าน่าจะดีกว่า 선장과 선주의 경험을 더 믿는 거예요. เชื่อในประสบการณ์ของกัปตันเรือและเจ้าของเรือมากกว่า 하나님의 종 바울의 말보다 ยิ่งกว่าคำของผู้รับใช้พระเจ้าที่ชื่อว่าเปาโล 사람의 말이 더 믿어진 거예요. รู้สึกว่าคำพูดของคนเหล่านี้น่าเชื่อกว่า 여러분 우리 신앙을 할 때 이게 문제예요. เมื่อตอนที่เราใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณมันมีปัญหาเรื่องพวกนี้ 이런 생각의 착각 속에 หลายครั้ง 걸려들면 ที่เราจะชอบติดกับดักแห่งความคิดเรื่องพวกนี้ 그 어떤 소리도 우리가 들을 수 없는 แล้วเราก็จะเริ่มไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย 잘못된 길인데도 ทั้งที่มันเป็นทางที่ผิด 사망의 ทั้งที่ 길인데도 พาเราไปสู่ความตาย 마치 사막을 향해서 그 오아시스 허상을 따라가는 เหมื 것처럼 อนเราเดินอยู่กลางทะเลทรายแล้วเห็นภาพลวงตาเห็นโอเอซิสแล้วไปทางนั้น 인도자는 말합니다. ผู้จุงนำก็บอก 그리 ว่า 가면 안 됩니다. เฮ้ยอย่าไปทาง 이리 นั้น 가야 합니다. ต้องมาทางนี้ 내 ครับ 눈에 보이잖아. เฮ้ยแต่มันเห็นแบบนี้ 거기에 นี่ 오아시스가 เห็นไหมนั่น 보이잖아. นะโอเอซิส 반대쪽으로 가야 되는데 ต้องไปทางนู้นตรงข้าม 반대쪽에서 비친 건데 เพราะว่ามันส่องมาจากฝั่งตร 내 งข้า 눈에 ม 보이니까 แต่เมื่อเห็นด้วยตาของเรา 그 보이는 걸 따라가는 ก็ไป 거예요. ตามที่เราเห็นแบบนั้น
นั้น 사망의 길이에요. ซึ่งเป็นทางแห่งความตาย 저주의 길이에요. เป็นทางที่ถูกชัง 여러분 สาป 저주는 누가 받았습니까? ใครถูกชังสาป 사단이 받았어요. มารซาตาน 자, 우리 사도행전에 ถ้าดูในพระคำกิจการ 3장 บทที่ 23절 3 보겠습니다. ข้อที่ 23 ครับ ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดไม่เชื่อฟังผู้เผยวจนะผู้นั้น เขาจะต้องถูกตัดขาดให้พินาศไปจากชนชาติของพระเจ้า 누구든지 ไม่ว่าใครก็ตามผู้หนึ่งผู้ใด 선지자의 말을 듣지 않는 자 ไม่เชื่อฟังผู้เผยวจนะผู้นั้น 멸망을 받는다고. เขาจึงต้องพินาศ 망해. พินาศ 왜 망해요? ทำไมจึงพินาศ 안 들으니까. เพราะเขาไม่ฟังนั่นเอง 듣지 않아요. เพราะเขาไม่ฟังนั่นเอง 고집스러워요. เขาก็ดื้ออยู่อย่างนั้น 자기 생각이 강해요. มีความคิดของตัวเองอ 그러니까 ย่างรุนแร 들리지 งมาก 않는 거예요. เขาก็เลยไม่ได้ยิน 들을 수 없는 거예요. ไม่สามารถได้ยิน 망하는 거예요. สุดท้ายก็เลยพิ 근데 นาศ 망하는 길을 뻔히 가는데 ทั้งที่ไปในทางที่พินาศเห็นได้ชัด 너 망해 하고 แล้วชี้ 말하는데 บอกว่านี่พินาศนะ 자기는 그렇게 생각 안 แต่ 해. ตัวเองไม่คิดอย่างนั้น 뭘 พิ 망해. นาศอะไร 괜히 저래. ก็ให้พูดอย่างนี้ตลอดเลย 여러분 사단이 우리를 속이면은 เมื่อตอนที่มารซาตานหลอกพวกเรา 필경은 사망의 길인데도 ทั้งที่ทางที่สิ้นสุดที่ความมร 그게 ณะ 좋아 보이는 거예요. เราก็เห็นว่าดี 그래서 하나님 우리 마음에 종을 세우는 พระ 거예요. เจ้าจึงอยากตั้งผู้รับใช้ไว้ในใจของเรา 아멘. อาเมน 아멘. อาเมน 그 여러분에게도 악한 게 있어요, 없어요? แล้วพวกเราล่ะครับมีสิ่งที่ชั่วร้ายหรือเปล่า 있어요. มี 사람마다 다 다르지만 คนแต่ละคนอาจจะต่างกัน 악한 모습이 있어요. แต่ทุกคนต่าง โม มี กะ ความ เค ชั่วร้ายอะไรชั่วร้าย 자, 오늘 우리는 본문 말씀을 วัน 읽었습니다. นี้เราได้อ่านข้อพระคัมภีร์ตอนแรก 베드로와 안질뱅이가 만나는 이야기예요. เป็นเรื่องราวของคนที่ชื่อว่าเปโตรกับคนง่อยเจอกัน 이 사람 평생을 안질뱅이로 살았어요. คนคนนี้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเป็นคนง่อย 성경에 보면 나이가 한 40세쯤 됐더라 ซึ่ง 그랬으니까 ดูจากพระคัมภีร์ 40년, เนี่ยก็เขียนไว้ประมาณว่าเขาอายุประมาณ 40 ปี 거의 40년 동안을 이 사람은 나면서부터 안질뱅이 됐어요. ตลอดช่วงเวลา 40 ปีเนี่ยเขาได้เกิดมาเป็นคนง่อย 2절에 보면은 พอดูในข้อที่ 나면서 안질뱅이 됐어요. 2 เขียนไว้ว่าง่อยตั้งแต่คลอดออกมา 거지예요. แล้วก็เป็นขอทานด้วย 동전을 사람들에게 돈을 이렇게 손을 구걸하는 거지예요. เป็นขอทานคือแบมือขอเงินจากคนอื่น 그죠? ใช่ไหมครับ 그러니까 뭐가 행복하겠어요? แล้วเขาจะมีความสุขอะไร 그 삶이 뭐가 ชีวิตของเขาจะ 기쁘겠어요? มีความชื่นชมยินดีอะไร 항상 사람에게 돈을 구걸하는 거렁뱅이란 말이에요. เป็นคนที่คอยแบมือขอเงินจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลา 근데 그날 베드로가 성전에 들어가다가 วันนั้นเมื่อเปโตรเข้าไปในพระวิหาร 그 안질뱅이를 보고 말해요. ก็ได้เห็นคนง่อยคนนั้นแล้วบอกว่า 자, 뭐라고 พู 얘기하겠어요? ดว่าอะไรนะครับ 5절, ในข้อที่ 4절 4 ครับ 읽어. 4 ฝ่ายเปโตรกับยอห์นเพ่งดูเขาบอกว่าจงดูเราเถิด 5절. คนขอทานนั้นได้คำเม่นดูคิดว่าจะได้อะไรจากท่าน 자, 베드로가 우리를 보라 그러니까 우리를 보라. เปโตรบอกว่าจงดูเราเถิด 날 쳐다봐. ดูเรา 날 보라 말이야. ดูที่ฉันสิ 딱 쳐다보면서 어떤 마음이 แล้วเมื่อ 들었어요? เขาหันไปมองดูปุ๊บมีใจยังไง 아, 나에게 뭘 주려고 อ๋อ 하는구나. จะให้อะไรฉันเหรอ 그래서 쳐다봤는데 แล้วหันไปมองดู 그가 원하는 돈을 주지 않고 แต่ไม่ได้ให้เงินที่เขาต้องการ 6절 ข้อที่ 6 เปโตรกล่าวว่าเงินและทองเราไม่มี แต่ที่เรามีอยู่เราจะให้ท่าน คือในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิด 나사렛 예수 이름으로 일어나 걸어. ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิด 우리 저 학생 하나 나오고 ขอนักเรียนคนหนึ่งครับ 잘생긴 학생. นักเรียนคนนี้หน้าตาหล่อๆนั่นน่ะ 맨 앞자리에 맨 คนที่นั่งหน้าแถวหน้านั่นแหละครับเอามาอะไรครับ เชิญครับ 자, 우리 학생 이름이 뭐예요? นักเรียนชื่ออะไรครับ 어? ชิโน 네. 뭐라고? 진호? 진호? 한국 이름이야? 응. 앉아봐. นั่งครับ นั่งครับ 안질뱅이.
안질뱅이에요. คนง่อยนะครับ 그래. 이제 베드로와 요한이 이래. เปโตรกับยอห์นเนี่ยเดินผ่านมา 이랬지. 성문이 들어가. 우리를 보라. แล้วก็บอกจงดูเราเถิด 쳐다봐야지. จงดูเราเถิด จงดูเราเถิด 따라하는 게 아니고 날 ไม่ได้ให้ตาม 쳐다보라. ให้มอง 날 쳐다보라고. จงดูเราเถิด 자, 눈이 마주쳤어요. สบตากัน 그죠? ใช่ไหมครับ 베드로 뭐라 그랬어요? แล้วเปโตรบอกว่าอะไรนะครับ 내게 은과 금은 없다. เงินและทองเราไม่มี 네가 원하는 건 없어. สิ่งที่เธอต้องการเราไม่มี 너는 늘 은과 금을 바라보고 เธอ 살아. ต้องการเงินและทองอะไรแบบนี้ตลอ 근데 ด 내게 있는 게 있어. แต่มันมีสิ่งที่เรามีนะ 나사렛 예수. เยซูชาวนาซาเรต 일어나 그랬어요. จงเดินเถิด 그럼 이 사람 뭐라고 생각하겠어요? เขาจะคิดว่ายังไงครับ 일어나겠어 안 일어나겠어? เขาจะลุกขึ้นไหมครับ 안 일어나요. ไม่ลุกใช่ไหมครับ 왜? เพราะอะไร 이 사람에게 뭐가 있어요? เพราะเขามีอะไรอยู่ 악함이 있어요. มีความชั่วอยู่ 이 악함이 어떤 ความ 악함이에요? ชั่วนี้คืออะไร 못 일라 이 말이에요. ความชั่วจิตใจที่ว่าฉันลุกไม่ได้ 나 40년 이렇게 ฉัน 살았어. ใช้ชีวิตมาอย่างนี้40 ปีแล้ว 나도 일어나고 싶어. ฉันก็อยากจะลุกแหละ 안 돼. แต่มันไม่ได้ 내가 못 일어나. 난들 걷고 싶지 않아? ฉันน่ะลุกไม่ได้ ฉัน น่ะ ก็อยาก 놀리는 ลุกเหรอ 거야 ล้อเล่นกับฉันหรือไง 난 못해. ฉันมันลุกไม่ได้ 난 안 돼. มันไม่ได้ 40년 40 ปีแล้ว 태어날 ตั้ง 때부터 แต่เกิดแล้ 난 ว 이랬어. ฉันนั่งอยู่อย่างนี้ 이 생각이 악한 ความ 마음이에요. คิดนี้เขาเรียกว่าใจที่ชั่วร้ายนั่นเอง 일어나 그러면은 เมื่อบอกว่าลุกขึ้นเดิน 이 사람은 일어나 그러면 뭐래? เมื่อ 일어나. บอกลุกขึ้น 그거 어떻게 해야 돼? ทำยังไงครับลุกขึ้น 말로 하면 들어야 안 들어요? ถ้าพูดอย่างนี้เฉยๆฟังไหมครับ 말로 하면 안 들어. พูดเฉยๆไม่ฟังใช่ 그래서 ไหมครับ 하나님의 종은 그의 손을 잡았어요. แล้วเขาพระองค์ผู้รับ 오른손을 ใช้ 딱 잡고 ก็เลยจับมือของเขา 일어나 แล้วก็ 걸어 ลุก 하고 ขึ้นเดิน 좋게 말하면 안 들어요. พูดดีๆไม่ฟังใช่ไหมฮะ 우리는 듣는 사람들이 아니에요. พวกเราไม่ใช่คนที่ชอบฟังครับ เป็นคนที่ชั่วครับ 이 안질뱅이 악함이 뭐예요? สิ่งที่ชั่วร้ายของคนง่อยคืออะไรครับไม่ได้หรอก 난 안 돼요. ไม่ได้หรอก 난 가난해요. ผมยากจน 나는 못해요. ผมไม่ได้ 말을 잘 못해요. ผมพูดไม่ได้ 나는 정말 돈이 없어. ผมไม่มีเงิน 여러분 이 사람의 마음 안에는 ในใจของคน 다 악함이 들어있어요. มีความชั่วร้ายอยู่แบบนั้น 하나님의 종의 음성을 들을 수 없는 แล้วทำให้ฟังเสียงผู้รับใช้ไม่ได้ 가지고 있는 거예요. มีความชั่วร้ายอยู่ใน 회개가 ใจ 뭐예요? การกลับใจคืออะไร 생각을 버리는 คือ 거예요. การทิ้งความคิดนะ 그리고 그 하나님의 종의 마음과 마음이 연결되는 แล้ว 거예요. ก็เริ่มมาเชื่อมต่อกับจิตใจของผู้รับใช้นั้น 저는 한 번은 제가 이제 목사님에게 말씀을 드렸어요. ครั้งหนึ่งผมได้บอกกับอาจารย์ 목사님, อาจารย์ 우리 교회 3층 예배당에 우리가 숙소를 만들었습니다. ที่โบสถ์ของเราชั้น3เนี่ยได้ทำเป็นห้องพัก 3m 높이로 ด้วยความสูงประมาณ3 เมตร 저쪽 턱쯤 될 거예요. ก็น่าจะตรงแถวคานเนี้ยนะครับ 예, 우리가 샌드위치 반대를 올려놓고 เราก็ได้วางเป็นแผ่นพาเนลก็คือเป็นเหมือนกับสังกะสีที่เป็นแบบแซนด์วิชด้านบน 이제 거기를 다 이제 방을 넣고 교실을 넣고 하면서 แล้วก็ได้ทำเป็นห้องต่าง 수양회로 쓸 수 있도록 그렇게 했어요. ๆ เพื่อที่จะใช้ในงานอบรม 근데 목사님이 그 사진을 보시다가 อาจารย์ก็ดูภาพนั้น 여기다가 예배당을 해야 돼. แล้วอาจารย์ก็บอกว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้อง 아니 นมัส 우리 การ 예배당이 밑에 큰 게 있어요. แต่ว่าอาจารย์เรามีห้องนมัสการอยู่ชั้น2ด้านล่างนี้มีใหญ่ๆเลยนะครับ 지금 예배당이 부족하지 않아요. ห้องนมัสการเราเพียงพอเราไม่ขาด 아니 밑에도 예배당 큰 예배당이 700명, 800명 앉는 예배당이 ชั้นล่างของ 있는데 เราเนี่ยก็มีห้องนมัสการใหญ่นั่งได้ตั้ง 7-800 คนเนี่ยอาจารย์ 목사님은 예배당을 여기다가 해야 돼. แต่อาจารย์บอก
ห้องนมัสการควรจะทำตรง 그리고 나를 นี้ 쳐다보시면서 แล้วก็มองมาที่ผม 야, 이걸 조금만 지붕을 좀 들어오면 안 돼? แล้วก็บอกผมว่าเอาหลังคาขึ้นนิดหนึ่งได้ไหม 제가 안 됩니다. ผมก็บอกอาจารย์ว่าไม่ได้ครับ 왜? เพราะอะไร 이미 샌드위치 판넬로 다 지붕을 씌워놨기 때문에 เพราะว่าทำหลังคาไว้ด้วยแผ่นแซนด์วิชแล้ว 안 됩니다. ก็บอกไม่ได้ 돼. อาจารย์บอกได้ 어떻게 해요? ยังไง 자동차 바퀴 바꾸는 거, 빵꾸 떼우는 거 잡기를 사. อาจารย์บอกว่าไปเอาแม่แรงมาสิ แม่แรงที่เอาไว้ยกรถนะครับ ตอนที่แบบเปลี่ยนล้อ 잡기로요? แม่แรงเหรอครับ 어떻게 해요? ยังไงครับอาจารย์ 살살 들으래요. ยกเบาๆทีละนิด 저는 목사님이 농담하시는 줄 ผม 알아요. คิดว่าอาจารย์กำลังล้อเล่นอยู่ 저는 이 지붕을 어떻게 잡기로 들어요? ลองคิดดูหลังคาประมาณเนี้ยแล้วคุณเอาแม่แรงยกยังไงครับ 안 됩니다. ไม่ได้ครับอาจารย์ 목사님 3층은 거기는 무게 때문에 안 됩니다. อาจารย์ชั้น3เนี่ยมันหนักนะครับ แล้วมันยกยังไม่ได้หรอกครับ 무게 아무 문제 없어. อาจารย์บอกโอ้ยน้ำหนักไม่มีปัญหา 목사님의 마음에 분명하게 뭔가 하나 세워져 คือใน 있었는데 ใจของอาจารย์เหมือนมีอะไรที่ชัดเจนมากอย่างหนึ่ง 나는 막 너무너무 답답해. ส่วนผมเนี่ยอึดอัดมากตอนที่อาจารย์พูดอย่างนั้น 그 3층 높이가 15에서 20m 되는데 ความสูงของชั้น3เนี่ยอยู่ประมาณ15 เมตรถึง 20 เมตร 이미 큰 지붕을 다 씌웠는데 แล้วคุมไว้ด้วยหลังคาใหญ่มากไว้แล้ว 어떻게 그거를 잡기로 들어요? เราจะไปยกด้วยแม่แรงได้ยังไง 살살 อาจารย์บอกเบา 살살 어떻게 들어요? เบายังไงครับอาจารย์ 정말 답답하다. โอ้อึดอัดมาก 너무너무 답답해. ผมรู้สึกอึดอัดมากเลย 근데 목사님은 분명했어. แต่อาจารย์ชัดเจนกับผมมาก 아무 문제 없어. ไม่มีปัญหา 제가 밖으로 ผม 나왔어요. เดินออกมาข้างนอก 저 앞에 우리 교회 그 공사하는 그 목사님, 공사 잘하는 목사님, 목수 목사님이 그 지나가더라고. ก็เห็นอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ที่ทำเรื่องก่อสร้างเก่งมากเนี่ยเดินผ่านไป 정 목사님, ผมก็ถามอาจารย์ชอง 이리 와보세요. มานี่หน่อยครับ 막 오더라고. เขาก็เดินมา 목사님, อาจารย์ 3층 높이 잡기를 올리래요. ความสูงชั้น3ประมาณเนี้ยอาจารย์บอกให้ใช้แม่แรงยกขึ้นไป 3층을요? ชั้น3เหรอครับ 그 다음에 말 안 하더라고. หลังจากนั้นเขาไม่พูดต่อ 나중에 말하기를 มาบอกทีหลัง 처자식만 없었으면 조용히 사라지고 싶었다 하더라고. ว่าถ้าหากว่าไม่มีลูกมีหลานเนี่ยอยากหายไปเลย 야, 진짜 까마득한 일이었어. คือมันเป็นเรื่องที่ดูแบบหน้ามืดเลยอะครับ 그냥 지붕을 올리는 것도 어떻게 올려요? คือแค่จะยกหลังคาบ้านโดยทั่วไปยกยังไงครับยกยังไง 우리 엔지니어 형제가 말하기를 บาร์เดอร์ที่เป็นวิศวกรเนี่ยเขาก็บอกว่า 그건 있을 수 없는 เฮ้ย 일이다. ไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้อาจารย์ 어떻게 작기로 이 큰 지붕을 แม่ 올리냐? แรงจะไปยกยังไงหลังคาใหญ่ขนาดนี้ 말도 안 되는 소리라고. โอ้ยไม่ได้ครับอาจารย์ 예, 내가 볼 때도 그래요. ผมเองก็รู้สึกว่าอย่างนั้น 근데 그날 목사님은 말씀을 แต่วันนั้น 전하셨는데 เนี่ยอาจารย์สอนพระคัมภีร์ 요한복음 5장 38절 말씀. เรื่องยอห์นบทที่5ข้อที่38 38년 된 병자에게 ยอห์นบทที่5เรื่องของชายป่วย 이 자리를 38 ปี 들고 일어나 บอกกับเขาว่าจงลุกขึ้นยกไร่ของเจ้า 걸어 เดินไปเถิดเดิน 일어나 ลุกขึ้น 걸어 เดิน 계속 그 말씀을 แล้ 전하죠. วอาจารย์ก็เทศแบบเนี้ยเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมา 제가 앉아서 말씀을 들으면서 ผมกำลังนั่งฟังพระคำอยู่ตรงนั้น 내 마음에 악함이 แล้ว 보였어. ผมก็เริ่มเห็นความชั่วร้ายในใจของผม 내가 목사인데 เฮ้ยเราเป็นอาจารย์ 우리 형제자매들 믿음을 이야기하는데 เราบอกความเชื่อกับพี่น้องสมาชิก 나도 내가 안 들으면서 แล้วถ้าเราเองยังไม่ 내가 ฟัง 어떻게 형제자매들을 들으라고 แล้วเรา 말하겠어? จะบอกกับพี่น้องยังไงว่าให้ฟัง 나도 안 ขนาด 들으면서 เรายังไม่ฟังเลย 내 신앙에 갈등이 왔어. มันเริ่มเกิดความลังเลใจ 야, 나도 만약에 목사님이 나에게 이야기 안 듣는데 ขนาดอาจารย์บอกกับเราแล้วเราไม่ฟังเนี่ย 나는 내가 우리 형제자매가 내 말 들으라고 แล้วเราจะบอกกับ 말한다면 พี่น้องสมาชิกยังไงว่าฟังผม 그거는 정말 잘못된 มัน 거다. เป็นเรื่องที่ผิดมากเลย 근데 내 마음에 너무 신기한 일이 มัน 벌어졌어. มีเรื่องแปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในใจของ 안 ผม 돼, ไม่ได้ 못해. ทำไม่ได้ 이건 불가능해. มันเป็นไปไม่ได้ 이 마음이 바뀌기 시작한 거예요. ใจนี้ของผมเริ่มเปลี่ยน 내가 책임을 지려고 하고 ผมจะรับผิดชอบ 내가
어려움을 안 당하려고 ผมไม่อยากจะเจอความลำบากจากสิ่งนั้น 마음이 두려운 ผม 거예요. ก็เลยกลัวมาก 누가 일하다가 여기도 안다임이라고 있는데 그 아시바 거기 떨어지면 어떻게 해요? คือถ้าหากว่าคนทำงานอยู่แล้วตั้งนั่งร้านขึ้นไป แล้วถ้าตกจากนั่งร้านทำไงอ่ะ 앞에서부터 뒤에까지 70m가 넘는데 เพราะว่าจากข้างหน้าสุดไปข้างหลังสุดเนี่ยประมาณ 70 เมตร 그 지붕만 드는 게 문제가 아니에요. ปัญหาไม่ใช่แค่ยกหลังคาขึ้น 그 지붕을 들기 위해서는 안다이미를 수없이 옮겨야 돼요. เพื่อที่จะยกหลังคาเนี้ยเราจะต้องเอานั่งร้านไปตั้งแล้วก็ย้ายเยอะแยะมากมาย 물론 돈이 많으면은 그 건물 주변에 다 아시바 안다이미를 쌓아가지고 그냥 한꺼번에 일하면 แน่นอนว่าถ้า 되는데 มีเงินเยอะก็เอานั่งร้านเนี่ยล้อมตึกทั้งหมดแล้วก็เอาขึ้นไปหมดเลย 30m씩 옮기면서 작업을 해야 돼요. แต่เราต้องทำทีละ 30 เมตรย้ายไปเรื่อย 30m 쌓고 ๆ 30 เมตรก่อขึ้นไป 그다음에 다시 30m를 뜯고 หลังจากนั้นลื้อลงมาใหม่ 또 옮겨서 แล้วก็ย้ายไป แล้วก็ตั้งอีก 30 เมตร 또 옮기고 แล้วก็ลื้อแล้วย้าย 처음에는 벽돌을 쌓아야 하고 ตอนแรกก็ต้องก่อกำแพงก่อน 그다음 벽돌 쌓은 다음에 미장을 해야 ก่อ 돼요. กำแพงเสร็จก็จะต้องเริ่มฉาบ 미장한 데다가 또 뭘 발라야 돼요. แล้วก็ต้องทาอีก 그리고 페인트를 칠해야 แล้วก็ 돼요. ทาสีต่อ 세 번을 칠해야 돼요. ทาทั้งหมดทำทั้งหมด3 รอบ 적어도 7바퀴를 돌아야 되는데 แล้วต้องวนแบบนั้นลื้อแบบนั้น7 รอบ 그 15m, 20m 서커스 하듯이 그걸 끼우면서 그 조립해야 되는데 แล้วทำแบบเนี้ยต่อนั่งร้านแล้วก็ลื้อต่อนั่งร้านทำอย่างกับเป็นเล่นตลก 그걸 อะไร 우리 บางอย่าง 형제자매들하고 성교 학생들하고 단기 선교사들이 하는 거예요. ตอนนั้นมี brother sister มีนักเรียนมิชลีแล้วก็มิชลีชั่วคราว GNC ที่ต้องทำอย่างนั้นด้วยกัน 꼭 사고 날 것 같은 거예요. ผมรู้สึกว่ามันต้องเกิดอุบัติเห 그리고 ตุ 그거 แน่เลย 하나 끼우려면요, 그거 발 딱 꼬여가지고 서커스 하듯이 하거든요. เพราะว่าจะขึ้นทีนึงเนี่ยโอ้โหบางทีมันอาจจะเซล้มได้ต้องแบบต้องทรงตัวดีมาก 내가 어제 보니까 요 옆에 에어컨 고치는데 똑같더라고 우리 거하고 우리 하는 거하고 똑같더라고. เห็นวันนี้เนี่ยเขาซ่อมแอร์กันอยู่ด้านข้างตรงเนี้ยโอ้โหทำคล้ายๆกันแบบนั้นเลยนะครับ 끼우고 조이고 또 끼우고 그 씌엄 셋, 라고 올려놓고 ผูกเสร็จ 똑같아. เสียบแล้วก็ต่อไม้อย่างเงี้ยหลายรอบมาก 얼마나 무거운지 몰라 แล้ว 이거 มันหนั 쇠가. กมากครับมันเป็นเหล็ก 놓치면 밑에 있는 사람에게 แล้ว 떨어지면 ถ้าพลาดนิดเดียวเหล็กอาจจะล่วงลงมาโดนคนข้างล่างอีก 또 꼭 사고 날락한 말 안 듣는 사람들 있고 แล้วทุกครั้งเนี่ยทำงานพวกนี้มันจะมีคนไม่เชื่อฟังแล้วเกิดอุบัติเหตุ 슬리퍼 신고도 올라가면 안 되는데 แล้วบางคนจริงๆเราห้ามใส่รองเท้าแตะขึ้นไป 하여튼 단기들 중에 또 말 안 듣는 แต่ 애들 นั้นน่ะเดี๋ยวมันก็จะโผล่มาพวก GNC ที่ใส่รองเท้าแตะขึ้นไป 그러니까 너무 불안한 ก็ 거예요. จะรู้สึกไม่สบายใจ 그 มาก 말을 받아들이기에는 เพื่อที่จะรับคำนั้น 너무 เนี่ย 두려운 거예요. มันเต็มไปด้วยความก 안 ลัว 하고 싶은 거예요. ไม่อยากทำเลย 안 돼요.ไม่ได้ 내 ครับ 입에서 나오는 말은 สิ่งที่ออกมาจากปากของผมคือไม่ได้ อันเดียว ไม่ได้ อันเดียว ไม่ได้ครับ 근데 목사님은 แต่อาจารย์บอก 아무 문제 없어. ไม่มีปัญหา 아무 문제 없어. ไม่มีปัญหา 돼. ได้ 싸움이 일어난 มันเกิดการต่อสู้ข้างใน 거예요. 처음에는 내가 내 마음이 컸는데 ตอนแรกใจผมมันใหญ่มาก 내가 요한복음 5장의 말씀을 แต่วันนั้นฟังพระ 들으면서 คำยอห์นบทที่ 말씀이 내 마음을 이겨주기 5พระ 시작해요. คำนี้เริ่มเข้ามาเอาช 내 นะใจผม 생각을 이겨주는 เริ่ม 거예요. ชนะความคิดของผม 아, 왜 내가 책임지려고 เออ 하지? ทำไมเราถึงพยายามจะรับผิดชอบ 그때 내 마음에 비춰진 게 아브라함의 늙은 종의 모습이었어. ตอนนั้นผมได้นึกถึงคนใช้ของอับราฮัม 아브라함이 자기 며느리를 구하는데 อับราฮัมจะหาลูกสะใภ้ 이 늙은 종에게 며느리를 구해오라고 했어. บอกกับคนใช้อาวุโสว่าให้ไปหาลูกสะใภ้มาให้หน่อย 이 늙은 종은 자기가 책임지려는 마음이 들어오니까 คนใช้อาวุโสคนนี้ตอนแรกก็มีใจว่าจะต้องรับผิดชอบยังไง 아브라함에게 이삭을 데리고 가면 어떻겠냐. จึงบอกกับอับราฮัมว่าถ้าพาอิสอักไปด้วยจะดีไหม 누가 이 늙은 내 말을 듣겠냐 이 ใครจะ 말이에요. ฟังฉันที่เป็นคนแก่แบบนี้ 근데 아브라함에게 믿음이 있었어요. แต่อับราฮัมมีความเชื่อ 아브라함이 늙은 종 믿음이 없었어요. แต่คนใช้อาวุโสของอับราฮัมไม่มีความเชื่อ 마치 자석에게 드라이버가 붙으면은 드라이버에게도 자석의 성질을 띠듯이 มันเหมือนกับแม่เหล็กที่ต่อกับน็อตแล้วน็อตนั้นก็มีแรงดึงดูดเหมือนกัน 믿음 없는 아브라함의 늙은 종의 마음에
ในใจของคนใช้อาวุโสที่ไม่ 믿음 มีความ 있는 เชื่อ 아브라함의 믿음이 들어가니까 เมื่อความเชื่อของอับราฮัมเข้าไปติดกับเขา 자동차 시동 걸면 부릉 하고 걸리듯이 มันเหมือนกับรถตอนสตาร์ทรถบึ้นขึ้นมา 내 차는 배터리가 없지만은 แม้รถของเราไม่ได้มีแบตแล้ว 딴 차와 연결되면은 แต่ 내 เมื่อ 차가 เชื่อม 시동이 걸리는 กับแบต 것처럼 ของรถคันอื่นก็สามารถสตาร์ทได้ 아브라함의 믿음이 늙은 종에게 흘러들어가서 ความเชื่อของอับราฮัมเริ่มไหลเข้าไปสู่ใจของผู้คนใช้อาวุโสอย่าพาลูกเราไป 하나님이 준비해놨어 พระเจ้าเตรียมไว้แล้ว 네가 책임지지 마 เธอไม่ต้องรับผิดชอบ 너 책임질 거 เธอ 없어 ไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบ 너와 아무 상관없어 เธอไม่เกี่ยวกับ 넌 เธอ 가기만 해 เธอไปเพียงแค่ไป 하나님이 내 아들을 위하여 พระเจ้าเตรีย 준비해놨어 มไว้สำหรับลูกของเราแล้ว 아멘 อาเมน 그때 아브라함이 늙은 종이 너무너무 평안한 마음으로 ต 갑니다 อนนั้นคนใช้อาวุโสของอับราฮัมไปด้วยความสงบสุข 왜 내가 책임지려고 เออ 했지 ทำไมถึงคิดจะรับผิด 내가 ชอบ 뭔데 เราคือใครล่ะ 내가 어떻게 책임을 เราจะไปรับ 져 ผิดชอบอะไร 그리고 교회 돌아와서 แล้วก็กลับมาที่โบสถ์ครับ 우리 3층 공사합니다 แล้วผมก็ประกาศว่าเราจะทำการก่อสร้างชั้น 그러니까 웅성웅성 3ทุกคนก็เริ่มซุบซิบซุบซิบซุบซิบ 뭐? ฮะ 어떻게? อะไรยังไง 특히 우리 장로님 โดยเฉพาะผู้ปกครองที่โบสถ์ 얼굴이 새카맣게 왔어요 สีหน้าเริ่มเปลี่ยนเริ่มมืดไปแล้ว 왜냐면 우리 교회 책임자가 เพราะ 장로님이니까 ว่าคนรับผิดชอบในการก่อสร้างนั้นก็เป็นผู้ปกครอง 지붕 무너지면은 ถ้าหากว่าหลังคาถล่มลงมา 저는 감옥 안 가요 ผมไม่ติดคุก 나는 총회장이 아니에요 เพราะผมไม่ได้เป็นผู้คนคุมงาน 장로님이 총회장이니까 แต่ผู้ปกครองคุมงาน 경찰이 와가지고 ถ้าตำรวจมา 누구 데려가겠어요 จะพาใครไปครับ 장로님 끌고 ผู้ปกครอง 나는 상관없어 ผมไม่เกี่ยวอยู่แล้ว 그러니까 이 장로님 얼굴이 เพราะฉะนั้นสีหน้าของผู้ปกครองนี่เปลี่ยนไปเลยสีมืดมาก 근데 우리 장로님이 귀한 게 있어요 แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผู้ปกครองมีค่ามาก 우리 장로님이 자기 마음 말씀 앞에 딱 바꾸는 게 있어요 ผู้ปกครองเนี่ยก็จะกลับใจต่อหน้าพระค 아멘 ำอาเมน 우리가 잣기를 70개를 พว 샀어요 กเราไปซื้อแม่แรงมา70 อัน 제가 한번 동영상 한번 ดูวิดีโอนิดหนึ่งนะครับ 한번 보겠습니다 I'll get you. I'll get all of you if it's the last thing I ever do. Santa baby, slip a sable under the tree for me. Santa baby, so hurry down the chimney tonight.
정말 처음에는 안 될 것 ตอนแร 같았어요. กก็รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ครับ 그리고 예배당은 변하기 시작했어요. แต่ว่าโบสถ์เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไป 지금은 처음에는 우리가 이제 그냥 슈퍼마켓을 우리가 구입을 했는데 ตอนแรกเนี่ยเราซื้อตึกนั้นมาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ 처음에 샀을 때는 모양이 이런 모양이었어요. ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ 그리고 변하기 시작했어요. หลังจากนั้นก็ได้ทำการแปลงโฉม 그리고 또 변하기 แล้วก็แปล 시작해요. งโฉมอีกรอบหนึ่ง 그리고 또 변하기 แล้วก็แปลงโฉมอีกรอบหนึ่ง 예, 지금은 아주 고마워. 나는 안 된다 ผม 그랬어요. บอกอาจารย์ว่าไม่ได้ 못 돼요. ไม่ได้ครับ 안 돼요. เป็นไปไม่ได้ 불가능해요. เป็นไปไม่ได้ครับอาจารย์ 하나님의 종은 แต่ผู้รับใช้บอกว่า 일어나 ลุกขึ้น 걸어. เดิน 지금은 저기에 1000여 명이 넘는 사람이 들어갑니다. ตอนนี้ก็มีคนอยู่ในนี้จุได้ประมาณ 1,000 กว่าคน 예, 정말 아우디토리오가 너무 예쁘게 แล้ว 돼가지고 ห้องเนี่ยก็สวยงามมากข้างใน 3m였는데 จากสูงประมาณ 3 เมตร 2m 20을 더 올려가지고 เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 2 เมตร 5m 20의 높이가 20 ความสูงประมาณ 5 เมตร 20 그래가지고 아주 우리가 너무너무 좋은 예배당을 갖게 됐어요. แล้วเราก็ได้มีโบสถ์ที่ดีขึ้นมากๆครับ 아멘. อาเมน 여러분 우리는 악해요. จริงๆพวกเราชั่วร้ายมาก 내 생각 ความคิดของเรา 안 된다는 이 생각. ความคิดที่ว่าชอบคิดว่ามัน 난 ไม่ 못 ได้ 걸어. เอ้ยเดินไม่ได้ 그건 사단에게 속 마음이. มันเป็นใจที่มาจากมารซา 하나님의 종이 손을 내밀고 เมื่อผู้รับใช้พระเจ้ายื่นมือไป 일어나. แล้วบอกลุกขึ้น 그때부터 걷고 뛰며 하나님을 ตั้งแต่ 찬양하는 ตอนนั้น 사람. เริ่มเดินวิ่งกระโดดโลดเต้นสรรเสริญพระเจ้า 거지였는데 จากที่เป็นแค่ขอทาน 정말 평생을 동양이라고 하는 거지 같은 삶인데 ทั้งชีวิตจะต้องใช้ชีวิตเป็นคนง่อยขอทานอยู่ตรงนั้น 하나님의 종을 만나니까 แต่พอได้เจอกับผู้รับใช้พระเจ้า 예수 그리스도를 만나니까 เมื่อเจอกับพระเยซูคริสต์ 나사렛 예수 이름이 들어가니까 เมื่อชื่อนาซาพระเยซูชาวนาซาเรตเข้าไปอยู่ในนั้ 예수님의 น 능력이 그에게 들어간 거예요. ฤทธิ์เดชของพระเยซูเข้าไปในนั้นด้วย 그때부터 그 삶은 달라지기 และตั้งแต่ 시작해요. ตอนนั้นชีวิตนั้นเปลี่ยนไป 8절에 보면은 ในข้อที่ 8 นี้เขียนไว้ เขาจึงกระโดดขึ้นยืนและเดินเข้าไปในพระวิหาร ด้วยกันกับเปโตรและยอห์นเดินเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าไป 아멘. อาเมน 그래 하나님 우리가 정말 능력의 종 베드로를 만나는 순간 เมื่อตอนที่ได้พบกับผู้รับใช้ของพระเจ้าคือเป 베드로의 โตร 능력이 아니에요. ไม่ใช่ฤทธิ์ของเปโตร 베드로도 이야기했어요. เปโตรก็พูดครับ 베드로가 이 사람 고치니까 사람들이 막 베드로 보고 와 하고 베드로 เมื่อ 쳐다보니까 ตอนที่เห็นว่าโอ้เปโตรรักษาเขาแล้วก็ทุกคนมองไปที่เปโตร 12절에 보면은 ในข้อที่ 12 ก็บอกว่า 왜 우리를 쳐다보냐 ท่านเนี่ยมองประหลาดใจทำไม 말미암는 게 아니라는 คอมเมนต์ดูเราทำไมไม่ใช่เพราะเรา 내 경건이나 능력이 아니라는 거예요. ไม่ใช่ด้วยกำลังหรือความสามารถ 그리고 ด้วยฤทธิ์ของเรา 베드로는 예수님을 주목하게 만들었어요. แล้วให้ทุกคนได้มองไปที่พระเยซู 우리에게는 나사렛 예수 이름이 있어요. เราเนี่ยมีนามของพระเยซู ผู้ ชาว มี นาซาเรตอยู่ มีข่าวประเสริฐอยู่ 하나님의 말씀이 있기 มี 때문에 พระคำของพระเจ้าอยู่ 우리는 약한 생각을 스스로 버릴 수 없기 때문에 เราเองไม่สามารถที่จะเอาความคิดที่ชั่วร้ายนี้ออกไป 하나님 ได้ 나에게 종을 세워서 พระเจ้าก็เลยต้องตั้งผู้รับใช้ให้กับเรา 그 내 악함을 버리게 하고 เพื่อที่จะขับไล่กวาดเอาความชั่วคิดชั่วเราออก 복을 ไป 받게 하시는 เพื่อให้เราได้รับพร 아멘. อาเมน 그럼 우리 성경 마지막 한 เราดู 구절만 더 พระ 찾아보면 คำอีกสักข้อหนึ่งนะครับ 히브리서 10장입니다. พระคำฮีบรูบทที่ 10 ครับ 히브리서 10장 ฮีบรูบทที่ 38절 10 ข้อที่ 38 ครับ แต่คนชอบธรรมของเรานั้นจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ และถ้าความเชื่อของเขาเสื่อมถอย เราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลย 39절 ข้อที่ 다 같이 39 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันครับ 큰 소리로 เสียงดัง ๆ นะครับ 이 หนึ่ง 지붕 날아갈 ให้ 정도로 ให้เสียงมันก้องตรงนี้ทั้งหมดเหมือนฟ้าจะระเบิดนะครับ 시작 หนึ่งสองสามแต่ท่านทั้งหลายไม่ใช่คนที่เสื่อมถอย และถึงซึ่งความพินาศแต่เป็นคนที่เชื่อมั่น จึงทำให้ชีวิตปลอดภัย 아멘. อาเมน 속지 마라 속지 마라.
อย่าโดนหลอกครับ 여러분은 어떤 사람입니까? พวกเราเป็นคนแบบไหน 믿음을 가진 เป็น 자, คนที่มีความเชื่อมั่น 영혼을 구원하는 믿음을 가진 เป็นคน 자, ที่มีความเชื่อซึ่งทำให้ 10년에 ชีวิตมากมายรอด 빠질 자가 아니에요. ไม่ใช่คนที่จะเสื่อมถอย 뒤로 물러갈 자가 ไม่ 아니라 ใช่คนที่จะตกอยู่ในที่เสื่อ 하나님 มถ 우리에게 อย 말씀하셨어요. พระเจ้าบอกกับพวก 우리는 เราว่าเรานั้น 믿음을 가진 자다. คือคนที่มีความเชื่อมั่น 아멘. อาเมน 아멘. อาเมน 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันนะครับ 하나님 감사합니다. พระเจ้าขอบคุณครับ 정말 우리는 형편과 육신, 법에 매여 살아왔습니다. พวกเรานั้นยึดติดกับสถานการ อั ณ์ นเด และกฎมาตลอดไม่ได้ 난 못해. ฉันทำไม่ได้ 불가능해. มันเป็นไปไม่ได้ 난 가난해. อ๋อฉันยากจน 난 못 อ๋อ 배웠어. ฉันไม่มีการศึกษา 수많은 우리에게 들려지는 생각에 잡혀 살아왔습니다. เราถูกจับไปด้วยความคิดมากมายในพวก 하나님 เรา 우리에게 종을 세우셔서 พระเจ้าได้ตั้งผู้รับใช้ให้กับเรา 회개케 เพื่อ 하셔서 ให้เราได้กลับใจ 악을 버리게 เพื่อให้ 하셔서 เราได้ทิ้งความชั่วเรา 복을 받게 แล้ว 하셔서 รับพระพร 하나님이 교회를 주신 것을 ขอบ 감사합니다. คุณที่พระองค์ทรงให้คริสตจักร 이제 กับ 우리 เราเช่น 마음 นี้ 안에 종을 세워주시고 ขอพระองค์ทรงตั้งผู้รับใช้ในใจของพวกเรา 사람의 말로 듣지 않고 ไม่ใช่ฟังเป็นเสียงของมนุษย์คน 하나님의 หนึ่ง 음성으로 받을 수 แต่ได้ 있도록 รับเป็น 축복해 เสียงของพระเจ้า 주옵소서. ขอพระองค์ทรงโปรดเมต 집회를 ตา 주신 ด้วย 것을 ขอบคุณ 감사합니다. ที่พระองค์ทรงให้งานอบรม 예수님의 이름으로 อธิษฐาน 기도합니다. ในพระนามพระเยซู 아멘. 감사합니다. ขอบคุณครับ